มาเร็วเคลมเร็วยักษ์ใหญ่สุดคว่ำซะแล้วจากกรณีสหรัฐเก็บภาษีศุลกากรนำเข้าอัตรา 10% กับ180ชาติทั่วโลกแม้แต่เกาะนกเพนกวินและเพิ่มอัตราไม่เท่ากันอีก60ประเทศในเอเชียที่น่าสนใจเช่นไทย 36% เกาหลีใต้ 25% ญี่ปุ่น 24%เน้นย้ำว่าบริษัทผู้ขายจ่ายภาษีศุลกากรส่งออกให้เฉพาะรัฐบาลตนเองแต่ไม่ต้องจ่ายภาษีนี้ให้กับรัฐบาลสหรัฐเพราะบริษัทนำเข้าอเมริกาคือผู้จ่ายแล้วไปบวกราคาขายผลักภาระต่อให้ผู้บริโภครับภาระท้ายสุดเมื่อคำนวณแล้วสหรัฐขึ้นภาษีกับพลเมืองตนเองเฉลี่ย 22%มากที่สุดในรอบ57ปียังมีภาษีมูลค่าเพิ่ม 9.75% ที่แต่ละรัฐทยอยขึ้นไปแล้วแต่ยังไม่รวมภาษีรายได้บุคคลและบริษัทจ่ายอีกต่างหากส่งผลให้นักลงทุนอยู่ในภาวะตื่นตระหนกเพราะคาดว่าประเทศต่างๆจะรุมตอบโต้ขึ้นภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้าจากสหรัฐที่กำลังแยกตัวโดดเดี่ยวจากสังคมโลกความเสี่ยงการลงทุนพุ่งสูงขึ้นเกินกว่า 30%ภายในวันเดียวมูลค่าหุ้นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐหายวับไปในอากาศ 2.4 ล้านล้านดอลลาร์หรือกว่า 81.6 ล้านล้านบาทเวลาแค่1 เดือนครึ่งนับตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่งตลาดหุ้นสหรัฐย่อยยับมูลค่าหายไปกว่า 9 ล้านล้านดอลลาร์หรือ 306 ล้านล้านบาทมากกว่างบประมาณรัฐบาลตลอดทั้งปีรายได้ครัวเรือนและกำไรบริษัทละลายหายไป 7.14 แสนล้านดอลลาร์หรือกว่า 25.1 ล้านล้านบาทอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP ไตรมาส 1 ปี 2568 ลดลงติดลบ 3.7%คาดว่าไตรมาส 2 ปีนี้จะติดลบถึง 10%หมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะติดลบ 2 ไตรมาสติดต่อกันเข้าสู่ภาวะถดถอยย่ำแย่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกแค่ราว 1%แต่แทบไม่มีผลกระทบหรือมีแต่น้อยมากกับประเทศที่ไม่ได้ค้าขายกับสหรัฐแต่เน้นค้าขายกับจีนรัสเซียและกลุ่มบริกที่ทรัมป์ตัดสินใจทำร้ายตนเองครั้งนี้สาเหตุแรกมาจากครบกำหนดสัญญารีไฟแนนซ์หนี้สินรัฐบาล 9.2 ล้านล้านดอลลาร์ที่ต้องทำภายในปี 2568 การเก็บภาษีนำเข้าจากพลเมืองตนเองหวังจะนำเงินก้อนใหญ่ไปรีไฟแนนซ์หนี้ก้อนเก่าที่ครบกำหนดแล้วกู้สัญญาใหม่สร้างความตื่นตระหนกให้ตลาดหุ้นกระตุ้นให้นักลงทุนถอนเงินไหลออกไปปล่อยกู้ให้พันธบัตรรัฐบาลระยะยาวรอบถัดไปดังนั้นยอดหนี้เงินต้นยังคงมหาศาลไม่ลดลงสาเหตุที่ 2 มาจากหนี้สินสาธารณะรัฐบาลพอกหางหมูล้นพ้นตัวกว่า 36.7 ล้านล้านดอลลาร์หรือกว่า 1,250 ล้านล้านบาทไม่มีโอกาสชำระหนี้ได้หมดในชาตินี้เพราะรัฐบาลมีรายรับจากเก็บภาษีได้5ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีแต่รายจ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวมากถึง7ล้านล้านดอลลาร์ติดลบวันละ 8,000 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 272,000 ล้านบาทโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายทำสงครามและดอกเบี้ยเจ้าหนี้ที่สูญเปล่าไม่ก่อให้เกิดรายได้กับรัฐประเมินว่าผลร้ายคือการถูกตอบโต้ภาษีศุลกากรนำเข้าสินค้าสหรัฐจากทั่วโลกภาคการผลิตในสหรัฐปรับตัวไม่ทันอัตราเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นไปอีกของแพงทั้งแผ่นดินโดยอัตโนมัติท้ายสุดธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยรัฐบาลสหรัฐก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยหนี้เพิ่มขึ้นไปอีกมหาศาลฝันสลายเศรษฐกิจพังทลายเป็นโดมิโนการลดค่าใช้จ่ายภาครัฐครั้งใหญ่เลิกจ้างพนักงานราชการหลายแสนคนจึงไม่ช่วยอะไรในระยะยาวสหรัฐจะขาดดุลงบประมาณ 6% ของ GDP หนี้สินสาธารณะจะสูงลิ่วจ่ายดอกเบี้ยหัวบานไม่มีสิ้นสุดข้าวผัดกระเพราหมูไข่เจียวจะแพงขึ้นเป็นจานละ25 ดอลลาร์หรือราว850 บาทค่าครองชีพรายจ่ายปรับใหม่เพิ่มเป็นคนละ 8,540 ดอลลาร์ต่อเดือนหรือ 290,000 บาทแต่ละคนติดลบหนี้ท่วมนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป